ในวัยเด็กหลายคนเคยตอบคำถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรและหนึ่งในคำตอบยอดฮิตคืออยากเป็นครูเพราะครูไม่ใช่แค่อาชีพแต่คือผู้จุดประกายแสงสว่างให้กับคนรุ่นใหม่แต่เมื่อโตขึ้นหลายคนกลับลังเลว่าอาชีพนี้ใช่สำหรับตนจริงหรือเปล่าวันนี้ทีมงานคลิกคิดติดไอเดียจะพาไปเจาะลึกถึงข้อดีความเสี่ยงและไอเดียในการเป็นครูหรืออาจารย์ในยุคใหม่ที่อาจทำให้คุณอยากกลับมาปลุกฝันตัวเองอีกครั้งข้อดีของการเป็นครูหรืออาจารย์ได้สร้างแรงบันดาลใจไม่มีอะไรจะภูมิใจไปกว่าการได้เห็นลูกศิษย์เติบโตและประสบความสำเร็จมีความมั่นคงทางอาชีพงานในระบบราชการหรือสถานศึกษาเอกชนมีสวัสดิการรองรับอย่างชัดเจนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาการสอนทำให้เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอทั้งเนื้อหาใหม่ๆและวิธีการสอนที่ทันสมัยมีอิสระทางความคิดโดยเฉพาะอาจารย์ในระดับมหาวิทยาลัยมีโอกาสสร้างงานวิจัยหรือพัฒนาหลักสูตรเองความเสี่ยงหรือความท้าทายภาระงานที่มากเกินการสอนเช่นเอกสารงานประเมินหรือกิจกรรมต่างๆที่อาจทำให้เหนื่อยล้าแรงกดดันจากระบบทั้งจากผู้ปกครองโรงเรียนหรือแม้แต่นโยบายรัฐที่เปลี่ยนบ่อยรายได้ในช่วงเริ่มต้นอาจไม่สูงโดยเฉพาะหากเริ่มจากครูอัตราจ้างหรือทำงานนอกระบบราชการไอเดียใหม่ๆสำหรับคนอยากเป็นครูหรืออาจารย์เปิดคอร์สสอนออนไลน์หรือสอนพิเศษใช้แพลตฟอร์มออนไลน์สร้างรายได้เสริมจากความรู้ที่มีทำคอนเทนต์การศึกษาเช่น YouTube, TikTok หรือ Podcast เพื่อเข้าถึงผู้เรียนยุคใหม่เป็นครูที่ปรึกษาชีวิตไม่ใช่แค่สอนวิชาการแต่เป็นคนที่เด็กสามารถเปิดใจคุยได้ครูผู้เปลี่ยนแปลงสร้างกิจกรรมหรือโครงการที่ช่วยแก้ปัญหาในชุมชนผ่านการศึกษาการเป็นครูหรืออาจารย์ไม่ใช่แค่อาชีพแต่เป็นภารกิจของคนที่อยากเห็นโลกดีขึ้นผ่านการพัฒนาคนรุ่นใหม่แม้จะมีความเหนื่อยความท้าทายและอุปสรรคแต่หากคุณมีใจรักและความฝันที่จะเป็นผู้จุดประกายให้ใครสักคนอาชีพนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นเพราะทุกครูและอาจารย์ที่ยิ่งใหญ่โดยเริ่มจากความตั้งใจและหัวใจที่อยากให้เสมอ